เพราะว่าไม่ออกเลยใครกล้าลางานใช่ไหมมึงงานเล็กเอ็นอุ้ยนี่อ่ะอยู่ตรงนู้นเลยไม่เจอเลยเหรออุ้ยปลาอุ้ยได้ยังอยู่แล้วเนี่ยข้อปลาไปไหมปลาข้อไม่ใช่ปลาเลยแล้วมีนี่โอเคช้อนเลยเยอะๆโอเคสีแดงอยู่ใช่ไหมโอเคช้อนเลยอุ้ยอย่าถ่ายวิดีโอทำมาแล้วปลาเอ้ยปลาก็กัดเลยอุ้ยไม่เอาสิสีแดงอยู่ใช่ไหมโอเคเอาเลยโอเคได้โอ้ยโดนเยอะถ่ายวิดีโอถ่ายยังโอเคสีแดงไหมโอ้สวยเขียวด้วยอันนี้ตาอยากให้หลุดนะเดี๋ยวโอ้ยพ่อมันโอ้มาดูแล้วโอเคฮะสวยถ่ายยังกดสีแดงนะโอ้ใหญ่อยู่ห้องวางนะวางตามไว้เท่านั้นตัวห้องไว้เท่านั้นแล้ววางก่อนนะนั่นถือกล้องเอามาเห็นสีแดงไหมเห็นโอ้เยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้อนหลังโอ้โหโอ้ดูสิเห็นอุ้ยใหญ่มีสีแดงไหมเห็นโอ้โอเค